run. โอเคมาเปิดคลิปโอเคครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่ไหนทะเลชะอำนะครับผมวันนี้เราจะมา1-1ตัวไฮยาเตะกันนะครับผมเดี๋ยวถ้าใครแพ้นะครับจะโยนลงไปในทะเลโอเคไหมโอเคเราจะเริ่มทวนก่อนนะปังปัง
ครับผมยังไม่ติด ชนะอยู่แล้วปิดคลิปไปตามมาเอ้ยเอาตอนนี้เลยเหรอไม่ได้กินข้าวไปดูทำต้อยกันไปไหนกันครับยังไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวพาหลงน้ำมันโยนลงในน้ำเลยนะครับผมแล้วเราก็จะรีบวิ่งขึ้นมากับตากล้องนะแล้วให้มันอยู่ในน้ำคนเดียวเดี๋ยวโดนเนี่ยRun แต่กล้องก็เหนื่อยไปด้วยนะคะ โอเคครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ